บนโซเชียลมีการแชร์คลิปที่น่าตกตะลึงพยาธิตัวสีขาวๆสาวออกมาจากจมูกของคนไข้พร้อมคำเตือนว่าอย่ากินอาหารที่ดิบๆชัวร์เหรอคุณชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบพบว่าผู้ที่อยู่ในคลิปที่แชร์กันนั้นเป็นผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในประเทศไทยครับศูนย์ข่าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำนักข่าวไทยจึงสอบถามไปที่ผู้บริหารโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้เป็นเรื่องจริงไหมครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคนไข้ของเราคนนี้นะมาด้วยอาการแขนขาอ่อนแรงเราเข้าใจว่าคงเป็นเรื่องของหลอดเลือดสมองแล้วคนไข้มีอาการกลืนลำบากก็เลยต้องใส่สายยางเข้าจมูกเพื่อใช้ป้อนอาหารแล้วเกิดอะไรขึ้นกับผู้ป่วยครับวันดีคืนดีก็เกิดว่าท่อที่ป้อนอาหารนี่มันตันก็เลยได้ดึงออกเพื่อจะเปลี่ยนสายใหม่เผอิญว่าก็ไปเจอว่าเนี่ยเป็นพยาธิที่มันอุดนะพยาธิตัวตืดเส้นสีขาวๆในคลิปนั้นคือพยาธิตัวตืดจริงๆครับผมสอบถามยืนยันไปที่ภาควิชาปรสิตวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาตัวที่เห็นนั้นก็เป็นพยาธิตัวตืดยังไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นตืดหมูหรือตืดวัวต้องมาดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ซึ่งทั้งตืดหมูและตืดวัวเนี่ยตัวแก่จะอยู่ในลำไส้เล็กทอดตัวไปกับความยาวของลำไส้เหตุที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องบังเอิญแต่ก็ทำให้ไข้ได้รับการรักษาผมคิดว่ามันเป็นความบังเอิญคนที่เป็นพยาธิส่วนใหญ่เขาจะถ่ายอุจจาระแล้วมีปล้องคล้ายๆหมักฝรั่งหรือว่าคล้ายๆริบบิ้นปนอุจจาระแต่กรณีนี้เผอิญว่ามันมีการย้อนทางเป็นกรณีพิเศษแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ใส่สายลงไปเนี่ยโอกาสที่พยาธิจะออกมาทางจมูกเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากแล้วพยาธิตัวตืดเข้าไปอยู่ในคนได้ยังไงครับโรคนี้เนี่ยติดโดยการกินเนื้อหมูหรือเนื้อวัวดิบและเนื้อหมูหรือเนื้อวัวดิบนั้นต้องมีระยะตัวอ่อนของพยาธิซึ่งเป็นระยะเม็ดสาคูหลักสำคัญคือควรจะกินเนื้อหมูหรือเนื้อวัวที่สุกทุกกรณีไม่ว่าจะเมนูพื้นบ้านหรือตะวันตกพยาธิส่วนใหญ่เนี่ยเราได้รับเข้ามาโดยมากแล้วก็คือมาจากการรับประทานอาหารถ้าหากเรามีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะปรุงสุกไม่มีการปนเปื้อนโอกาสการติดโรคพยาธิก็จะน้อยลงเปลี่ยนพฤติกรรมการกินทำให้สุกโดยยิ่งถ้าเป็นพยาธิใบไม้แล้วเราจะได้ไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งสังเกตสักนิดนึงมันจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นลักษณะเหมือนกับเม็ดสาคูอยู่ภายในกล้ามเนื้อของหมูหรือวัวพยาธิตัวตืดแบบนี้ถ้าปล่อยไว้จะเป็นอะไรไหมครับภาวะทุพโภชนาการภาวะโลหิตจางอาการทางเดินอาหารอย่างเช่นปวดท้องแน่นท้องท้องอืดอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ก็มีบ้างที่รุนแรงเช่นหากปล้องพยาธิตัวตืดหมูไปแตกในกระเพาะจะทำให้เกิดระยะเม็ดสาคูในกล้ามเนื้อของคนหรือในระบบประสาทส่วนกลางโดยมากและชอบไปอยู่ในบริเวณสมองแล้วก็ไขสันหลังคนไข้ก็อาจจะมีอาการทางประสาทแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับคนไข้จริงน่าจะเป็นพยาธิตัวตืดคลิปที่แชร์นี้ก็เป็นโรคพยาธิจริงว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคนไข้ก็ไม่ควรแชร์ต่อครับแค่กินอาหารสุกสะอาดก็มีความสุขกับการกินได้แล้วนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถ้าเรื่องจริงไม่ต้องกลัวถ้าไม่ชัวร์อย่าเพิ่งแชร์นะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์